เยอะมากเนาะใส่ครั้งแรกคือเรากะว่าจะให้จบในทีเดียวเลยอย่างเงี้ยแต่ในรอบแรกเราบังเอิญเรามีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาความเครียดเนาะน่าจะทำให้เขาค่อยๆหมดลงมาเรื่อยๆก็หลังแต่งงานประมาณปีหนึ่งอะค่ะปล่อยแบบธรรมชาติไม่เคยทานยาคุมอะค่ะทำ IUI 2 ครั้ง ICSI 2 ครั้งเก็บไข่1 ครั้งค่ะแต่ย้ายตัวอ่อน2 รอบไม่ติดเลยของคุณพ่อก็รูปร่างผิดปกติหัวแบนอย่างเงี้ยค่ะไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์เป็น PCOS อะค่ะอยู่ในกลุ่มผู้มีบุตรยากค่ะแล้วก็มันรายชื่อคลินิกอยู่อันดับต้นๆเลยอยากลองอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เก่าเขาไม่มีตรวจโครโมโซมแล้วพี่ก็มาดูรีวิวคลินิกที่ชอบก็เลยมาลองคุยก่อนไงแล้วเห็นเขาแบบติดกันเยอะต้นๆดูไว้หลายที่แหละครับ แต่ก็คือเขาก็ศึกษาเยอะพอเห็นแบบคลินิกเขาแบบว่าสะอาดก็เลยเลือกที่นี่ตอนเข้ามาเราบอกปัญหาเดิมเนาะแล้วเขาก็อธิบายแหละว่าอาจจะมีช่องทางปิดปัญหาตรงนี้ฟังว่าเรามันเหมือนมันจะเคลียร์หมดเลยตอนแรกมาคือกะมาคุยก่อนยังไม่ตัดสินใจจะทำเนี่ยแต่พอคุยแล้วคือเขาตอบโจทย์เราหมดเลยที่เขาบอกก็เลยตัดสินใจทำของพี่ก็อสุจิยังผิดรูปร่างหมอเขาก็แนะนำให้ทานอาหารเสริมแล้วก็ให้ยาไปทานบางตัวแล้วก็กลับมารูปร่างดีขึ้นทานอาหารเสริมอะค่ะหลายตัวเยอะมากพอมาเก็บไข่อีกรอบหนึ่งคุณภาพมันก็ดีขึ้นปัญหาของแฟนหลักๆเลยคุณหมอได้เข้าไปเคลียร์โพรงมดลูกที่ว่ามีติ่งเนื้อข้างในแล้วส่งกล้องเคลียร์โพรงด้วยตอนนั้นพี่เก็บได้23 ใบเหมือนเลือกเกรดได้ประมาณ10 ใบตรวจโครโมโซม5 ใบแล้วก็ฟิตไว้อีก5 ใบแต่ที่แข็งแรงเลย2 ใบที่แบบว่าเกรดสวยก็ตอนนั้นหวังเยอะมากเนาะใส่ครั้งแรกคือเรากะว่าจะให้จบในทีเดียวเลยเงี้ยแล้วเกรดของเราออกมาดีตอนนั้นได้ 5BB เลยเกรดตัวอ่อนสวยมากหมอเขาก็แนะนำให้ทำตัวแบบว่าสบายๆไม่ต้องเครียดแต่ในรอบแรกเราบังเอิญเรามีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาจากที่เราทำมาทุกครั้งไม่เคยฝังเลยติดแล้วค่าเลือดมันขึ้นแต่ว่าความเครียดเนาะน่าจะทำให้เขาค่อยๆหมดลงมาเรื่อยๆดีใจไปแล้วครับดีใจไปแล้วร้องไห้เลยสงสารแฟนกะไว้แบบพอแล้วเนาะหมอเขาก็ให้พัก1 เดือนนะคะแล้วก็เราก็ไม่เอาแล้วเราจะไม่ทำแล้วคุณหมอคือแบบทนความเสียใจไม่ไหวอะเพราะเราไม่เคยติดเนาะก็เลยว่าจะไม่ทำแต่คุณหมอเขาบอกว่าอีกใบหนึ่งเขาตรวจโครโมโซมผ่านแล้วไม่ให้โอกาสลูกสักหน่อยหรออะไรเงี้ยพออารมณ์เย็นลงก็คุยกันเอาให้จบแต่ดันไปติดโควิดหมอให้พักร่างกาย1 เดือนแต่รอบนี้เราปล่อยวางมากเพราะว่าเกรดตัวอ่อนรอบนี้เขาไม่ค่อยดีเท่ารอบแรก5BB แต่รอบนี้เขาได้ 3CB ซึ่งแบบว่าเราไม่หวังเลยแต่ก็มีนิดแต่ว่าวันใส่คุณหมอเขาละลายตัวอ่อนที่ไม่ได้ตรวจโครโมโซมเพิ่มตอนนั้นเป็นตัวเล็กซึ่งตรวจไม่ได้เนาะดึงเซลล์ไม่ได้แต่พอละลายออกมาเกรดเขาโตขึ้นคือเราตัดจบปัญหาทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกเลยแล้วถามหมอเลยอย่างแรกว่ามีอะไรตัวช่วยอะไรตรงไหนคือจัดมาให้พี่หมดเลยพี่จะยอมเจ็บทีเดียวเลยคือรอบนี้ใส่ตัวช่วยจัดเต็มหมดเลยทุกอันคุณหมอบอกไม่มีเหลือเลยค่ะถึงวันตรวจเลือดก็คือขึ้นมาแต่ว่าค่าเลือดก็ขึ้นน้อยนะคะตอนแรกขึ้นมาทีละนิดแต่ตอนนี้คือตามเกณฑ์เกินหวังมากโอ้โหดีใจครับ วันที่มาฟังเสียงหัวใจลูกก็ดีใจติดแล้วยังไม่กล้าดีใจรอเห็นหัวใจก่อนนะตอนเห็นหัวใจแล้วร้องไห้เลย คือเราเป็นคนที่ถามเยอะเพราะเราพลาดมาเยอะไงคุณหมอแบบพร้อมที่จะตอบทุกคำเคลียร์หมดกับคำถามที่เราถามเขาดูแลแบบน่ารักค่ะพยาบาลก็น่ารักทุกคนเลยบอกข่าวส่งข่าวตลอดเนาะเวลาแบบมีเลือดออกมีอะไรอย่างเงี้ยจะตอบไวมันก็ดีนะทำให้พี่ได้รู้ว่าพี่หมดไปเท่าไหร่แล้ว แล้วพี่เป็นคนขี้ลืมพี่ก็จะรู้ว่ารอบที่แล้วพี่มาทำอะไรได้อะไรบ้างอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะมาเช็คค่าใช้จ่ายกันก็สะดวกดีอะค่ะ ถ้ามีกำลังทรัพย์นะคะอย่ารอเลย IUI ทดลองแล้ว2 ครั้งไม่ได้คือควรมา ICSI แล้วแหละไม่ต้องรอค่ะอย่างพี่แต่งงานช้าจนตอนนี้อายุ41ไปละมีลูกตอนอายุเยอะขึ้นปัญหามันก็จะเยอะขึ้นไงถ้าเกิด30ต้นนี้ถ้าเกิดแต่งงานแล้วพี่ว่ารีบมาเคลียร์เลยดีกว่าหรือไม่ก็ฝากไข่ไว้ก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะฝากไข่ไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยทำก็ได้